ยะสุนนามมุยก็เจจูทางยาไอกุยง่ายเร่มวยกลางมีทะอันตาละไงมีก็ลากชาขันเอาง่ายดะกะพูมากำก็อักยังเลยมีงจ่ายเรนนะกันเอามาโนก็มิดมิสินกจารองไงดะเลนี้มีนาเต็นทะก็ฉันนาวะกันนูก็สีว่าเข็นใส่มาจ่อกระชายันเพชกาลานนมทัดกาสุนัยดะกันนูก็เขาหน้าละไงมีเทกุยละไงมีง่ายดะกันนูก็กระชามากำเพกุยกระชามาโนเพเขาหน้าโจนางูสุนัยดะจิมกะพูมากำก็อักยังมงกจ่ายเทกันนูสุนัยคุณเรชาชีก็เขาหน้ามาทางล้านนะกันเอามาโนเพก็กุยชาโจไอดะแต่คุณนะฉันเอายันนักนูมุงสีมัดวายพังอีก็มากำว่าก็กนูก็น่าลาดาไอเขาหน้ากโลชายดะมาโนวาก็แต่ส่วนกโลชานาเขาหน้ามงง่ายเทชีนากุยเพชาเวเรนะมชานีนาเขาหน้าคันชาบุงลีกโลชาขอไม่ดะแต่ส่วนมชานีก็บุงลีคันกโลไอก็นะลูลาไอกัมพรมของล้านนะและนี้มีก็มาโนก็เขาหน้าละไงมีลุมรีลาไซดะแต่คุเรนนะชิลูได้เขาหน้าก็ชีนากุยเทเราปุงลีสกุดเรนนะเลดเทเลจากัมโพรนี้มุงใครลูวาไซดะแต่คุชีใครลูสู้วายเพชีนากพูมากำมัวเฉลยก็ใครมันนวาไซดะแต่มาจ่อชีก็กนาวก็สานนะเชกนาวนังก็ใครลูสู้วางไงนังพาบกโลนนะแต่ส่วนลูสู้อะไรตางูนะวาสนาดะแต่เฉลยกนาวก็อภูไงเพอนุโจได้สุดกันแรงไงได้กุยเทเราเข้าหน้ากโลชาคอมไม่มาจ่อลูสู้วายเรงงูนะไปทางไงดะแต่เฉลยก็ผัวก็เรอีแต่ครูงายังนางนากุยเพไงเพสคริงฉับยารีดไงมุงแต่กุยเทไงนาเข้าหน้ากโลมอยู่ไอ้งูสุนัยดะแต่คุสุนัยเฉลยก็นาวก็มิดไม่เส้นก็จารองไงเรมาจ่อชีนากุยเพฉับดัดยาดะแต่คูเรนะมากำว่าก็แต่กุยเพชีนาเข้าหน้าเดเวมัดวันนะปุงลีเวกลอยดะไรติมกุยก็ชิมาจุเทนเรมาจ่อปุงลีอสมกำกลอยเทกานี่เพชาไม่คิดนางาตัวไอ้ดะแต่เฉลยก็พูก็ใครมาเส้นปวดไว้เทกุยเพอดุบนาชงนอดุบนาชงนไอเฉลยก็กุยก็สีมัดไว้ดะแต่ส่วนกุยสีมัดน่าเลยน่าไอพังอีก็นาวมาโนก็ไงนะผู้เขาหน้ากโลนามาตูงานนะไงนะกุยชามัดว่าสตาร์ลข้องมุสมปีเรเสยาตุครากุยมงอุนซาโจเองูนะดังลาไซเทกผู้นาเขาหน้าเดสานนะชินากุยเพไปว่าพี่ไอดะแต่ชุเลกผู้ก็นากุยมินสู้เอมาจ่อไงอดุสัตก็ไซงูสุนดัดเอดะแต่ชุเลกนาวก็ไกรมินเปียวไกรโยนในเทครับเล็ดเชนางพามจ่อไงนะกุยเพอดุสัตก็อย่าไรแต่ก็นู่ไงเพโจได้นู่อสุกันเรว่านางยะแต่กุยเพกระก็หลุดได้เรงูสันดัดยังกผู้ก็แต่เขาหน้ามาเก่าหน้าน้องก็ไปบังได้งูสุนดันตัดเอชเลยก็นาวก็แต่กุยมังเพชินันตาเดลาวาเรนะชินตาวังก็ตาก็วาลุดได้ดะเลนี้มีนาเต็นทะแต่กุยเพหลุดได้สระก็นะจากว่าตัวไอ้ดะแต่จากว่าก็เลนี้มีเทชาบีใครก็บ่าวายดะไปนะแต่จากว่าก็อูละไงมีชนิดกูว่าคริงสะไอเทใครเปียวเอ็มค่อนเรนนะอูคีนี่จะขัดดัดยังอูคีก็จ่าเตมัดไอดะแต่มาจ่อแต่ก็นาวมาโนก็แต่อูนี่จะขัดดัดไอจ่านี่ถ้าดุดเรนนะกราวน่าไปลุสู้มัดไอดะแต่ส่วนใครลุสู้วายเพก็ผู้ไปนายเลยก็ไปอยู่มันนอนวายเทซาซันยังก็นองมุงมิดสันเซงไอเรมาจ่อยองไปสุนดันดัดไอดะแต่คุสุนดันดัดยังก็พูก็แต่คุงายังจะพอดมีดรัมแต่อูนี่จะขัดดัดไอเพไงไม่ถัดละนะอีงูนาไปสันไอดะก็นองมุงมิดกระจายเทไม่ไอถัดละอูงูสุนดัดดะไรติมแต่อูขี้เพก็พูถัดดัดไอชเลยก็จ่าตองเรชาอูขี้ชาไรตัวดะแต่มาจ่อก็พูก็ไกรก็ยะมาเส้นปวดไอเทแต่จากว่าเพไปก็ทำตัวก็ใหญ่ดะแต่
แต่ช่วยกันน้องก็ไกรมิดมันเปียวมาแต่ไรติมมิดกระจายเร่มาจ่อกระผูแพะพังก็ลอยดะแต่คู่เรนนะกระผูก็ทำตัวก็อยาจากกว่าเพชรทะลาเรนนะกว่าโดมีเพะวันจูแต่ช่วยก็แต่วันก็เลยมองสิมัดแต่ชาชงตายมงตาติงไกรลุไม่คุณนะลุงไงดะแต่เพะนายังกระผูแพะมันนอนเองมาจ่อกว่าไม่ว่าพี่ช่วยก็น้องมันมิดกระจายเทะแต่กว่าเพะจ่อแต่ช่วยก็พูก็โลพายเทะกว่าโดโลลาวันนะชินตาก็วันว่าจูแต่งูยังวันไกรจิวายเทะชินตาติงเทะสุดกันนี่ยองครูล้อมาได้ดะแต่ส่วนเรนนะมิดกระจายร้องไห้กันน้องก็เล็ดเทเล็ดเราลูสุมัดวันนะอักยังไลเลนเทะมิดไม่สินกระจายก็พูก็ไกรมันสั่นไม่ยันเรมาแต่เทะจำเจ้าครุมัดไว้ดะ